น้อมกราบพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะเจ้าค่ะแล้วก็พี่ชีสะอิ่งค่ะ ขอบคุณสาธุหนอทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณพจน์ค่ะปุ้งก็อยากจะเล่าว่า เมื่อกี้คิดอยู่ค่ะว่าจะเล่า สักหน่อยหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เพราะว่าจะเล่าจริงมันสัญญามันดับไปแต่แล้วนึกไม่ออกค่ะ เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไร แป๊บหนึ่งนะคะเผื่อมันกลับมา จะบอกเรื่องอะไรเนาะเรื่องที่เกี่ยวกับการค่ะ เรื่องที่ว่าเวลาเราฟังธรรมเนี้ยค่ะ มันมีเพชรอยู่นิดนึงครูบาอาจารย์หลายท่านคงจะได้พูดไปแล้วอะค่ะพระอาจารย์ก็เน้นอยู่บ่อยๆนะคะ เหมือนกับว่าเราเราเป็นใครอะไรอย่างนี้ สิ่งที่เราเคยรู้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทิ้งหมดเลยอะค่ะสำหรับปุ้งนะจากประสบการณ์ของปุ้งเนี่ย พอปุ้งไปปฏิบัติที่ไหนเหมือนปุ้งไปทำโมลีเนี่ย หลวงตาสำริดเคยสอนปุ้งพระอาจารย์มหาบุญเลิศเคยสอนปุ้งนี้ปุ้งทิ้งหมดเลยนะคะ ไม่มีเลยไปโล่งๆเลยค่ะ แล้วก็ไปเรียนรู้ใหม่อะค่ะ เหมือนกัน เวลาฟังธรรมก็เหมือนกันนะคะเวลาฟังธรรมทุกอย่างเนี่ยเราอยู่กับปัจจุบันนะตรงนั้นเหมือนหลวงตาณรงค์ศักดิ์สอนอย่างนี้ เราก็ตรวจสอบว่าที่จิตเราอย่างเดียวอะค่ะ รู้ที่จิตเราอย่างเดียว แล้วก็ฟังธรรมไปเนี่ย เป็นเรื่องเดียวกับที่ท่านสอนนะคะ เช่น ท่านพูดเรื่องเหมือนสมมุติว่า เอ่ออะไรนะ เมฆมันลอยมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้แต่ตรงเรื่องนี้อะค่ะ คือจดจ่ออยู่กับเรื่องนี้ โยนิโสมนสิการเข้ามาสู่จิตเราณตอนนั้นนะคะเราจะไม่เอาความคิดปรุงแต่งทุกอย่างเข้ามาค่ะ มันจะไวขึ้นนะคะมันจะลงใจได้ไวขึ้นปุ้งรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เวลาที่ปุ้งปฏิบัติทุกครั้ง มันเลยเห็นผลชัดแล้วก็ไวอะค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้ค่ะคุณนะคะ สาธุค่ะ สาธุสาธุท่านอื่นเนาะหลวงพ่อมีอะไรแนะนำมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมหนอขอฟังอย่างเดียวครับขอบคุณครับสาธุครับเอาคุณแอนเข้ามาทีหลังก็พูดได้นะฟังไม่ทันเดี๋ยวค่อยย้อนฟังทีหลังกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์โยมตอนนี้ไม่มีอะไรค่ะเจ้าค่ะอ่าคุณหมอ คุณหมอมิลินเป็นอย่างไรบ้าง เอาตอนนี้นะตอนนี้ที่รู้สึกอยู่เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างก็พยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันนะคะฟังคำจบคำไม่ไปคิดสิ่งเรื่องอื่น และใจเป็นอย่างไรใจก็นิ่งๆดีค่ะ อืมที่นิ่งเนี่ยพยายามทำให้นิ่งหรือเขาก็เป็นเอง ก็เป็นเองค่ะคือถ้าไม่ไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็นิ่งอยู่เฉยๆนะคะแต่เราก็ไม่ได้หน่วงแล้วไว้อ่าแล้วการนิ่งเช่นเนี้ยรักษาได้ไหมไม่ไม่ได้ เพราะมันก็ยังมีอ่าแวบเข้ามายังมีความคิดรักแวบเข้ามารัก
รักษาไม่ได้และทำขึ้นได้ไหม ไม่มันมันก็ไม่ทำขึ้นได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือว่ามันถ้าเราไม่คิดนะคะเราเฉยๆแล้วความคิดเข้ามาก็ปล่อยมันคิดไปเลยมันก็หยุดของมันเองมันก็นิ่งได้ค่ะแต่ว่าเราจะว่าไปรักษาไหมเราก็ไม่ไปรักษาแล้วทำขึ้นได้ไหม ก็ไม่ได้ รักษาได้ไหม ไม่ได้ เออ แล้วสรุปว่า นี่คือความเป็นจริงไม่ใช่เป็นเรื่องอื่นนะเป็นความจริงแท้ๆเลย เพราะนั้นรักษาก็ไม่ได้ สร้างขึ้นก็ไม่ได้ สรุปว่าเขาเป็นของเขาเองจริงหรือไม่จริง จริงค่ะ ก็ยอมรับวันนั้นที่ทำมันไม่แท้มันไม่จริง ที่จริงคือไม่ต้องทำไม่ต้องรักษา ค่ะ แล้วมันเป็นภาระไหม ก็ไม่เป็นค่ะ ตอนนี้แค่นี้เองไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลย คือที่ยุ่งยากเพราะไม่เข้าใจ ที่ยุ่งยากก็เพราะหลง ถ้าไม่หลงก็คือรู้ความจริงก็พอกัน รู้ความจริงก็แค่นั้นเอง ความจริงเป็นเช่นนี้แหละ ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนนะ ก็คือไม่อาจที่จะทำอะไรอื่น ค่ะ ได้แค่รู้ได้แค่รู้เท่านั้นเอง รู้แล้วก็แล้วกัน เพราะนั้นที่ถามว่ายึดได้ไหมหรือรักษาได้ไหมเพื่อเน้นย้ำว่าเรารู้อย่างนี้เราจะให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ เขาเป็นของเขาเอง แล้วความเป็นจริงแล้ว เราก็ไม่มีเราก็ไม่มีแค่อาการ อาการที่รู้เท่านั้น อาการที่รู้เนี่ยก็เป็นธรรมชาติ ก็มีมาพร้อมตั้งแต่โน่นแหละ เราจำความได้หรือจำความไม่ได้ แต่มันรู้แล้วนะรู้แล้วทำไมร้อง เพราะมันรู้แล้วว่ามันทุกข์ร้องอุแวขึ้นมานั่นแหละรู้แล้วว่ามันทุกข์แต่มันไม่รู้ว่าจะอยู่กับความจริงนี้ได้ไง นั่นเรียกว่ารู้ แต่ว่าไม่มีความพรั่งพร้อม แห่งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติมันก็เลยมาเรื่อยมาเรื่อย จนถึงการที่ได้รู้ธรรมเห็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และนำมาสอนเมื่อรู้ธรรมเห็นธรรมตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำมาตรัสสอนเนี่ย บุคคลนั้นก็ยุติเรียกว่ายุติทุกเรื่อง ยุติสังสารวัฏยุติกิเลสหรือความทุกข์ที่กลุ่มลุมหัวใจคือสามารถยุติได้ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยยุติไม่ได้ ข้างนอกก็คือขันธ์หน้าเนี่ยขันธ์หน้าเขาก็มีสุขบ้างทุกข์บ้าง หรือเฉยๆบ้างคืออันนี้เป็นส่วนของเวทนา แต่โดยเนื้อแท้ของขันธ์ห้าก็คือทุกข์ไม่ใช่มีสุขบ้างทุกข์บ้าง โดยเนื้อแท้ก็คือทุกข์แต่ว่าโดยเวทนาเนี่ยมีสุขบ้างทุกข์บ้างทุกขมสุขบ้าง มีการจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง เมื่อมีการรับรู้เนี่ยจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง มีความคิดดีบ้างไม่ดีบ้าง ทั้งสิ้นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติของขันธ์ห้าเอง ถ้าไม่เอาตัวตนเข้าไปเป็นเจ้าของในกระบวนการนี้ ก็เรียกว่าไม่มีภาระอะไร ไม่มีภาระที่ต้องจัดการอะไร ที่ต้องรักษาอะไร เหมือนที่คุณหมอเห็นเมื่อกี้เนี่ย ก็คือเห็นแล้วว่ามันเป็นของเขาเอง เพราะนั้นเขาจะเป็นอย่างไรก็ยอมรับหรือว่ารู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง
ไม่อาจที่จะทำให้มากกว่านี้ ถ้าทำมากกว่านี้ยุ่ง แล้วก็ยาก แล้วก็ยาว แล้วก็วกวน แล้วก็เวียนว่ายในสังสารวัฏ เพราะนั้นง่ายที่สุดก็คือรู้ แล้วก็จบ รู้แล้วก็แล้วกัน รู้จบรู้ รู้จบรู้ คืออันนี้เป็นทั้งหมด เป็นทั้งหมดนะพูดถึงมรรคก็เป็นอย่างนี้แหละมรรค มรรคก็คือรู้แล้วก็จบไม่เอาเรื่องอะไร การที่ว่าจบเนี่ยก็คือรู้ในการจบด้วย หมายถึงว่าขณะได้ยินเสียงเนี่ยพอเสียงหายก็รู้แล้วว่ามันหายไป ก็คือจบได้ยินแล้วก็จบเห็นแล้วก็จบรู้กลิ่นก็จบรู้รสก็จบรู้สัมผัสก็จบรู้นึกคิดก็จบ เพราะนั้นมันเป็นธรรมชาติอยู่เช่นนั้นมันไม่มีอะไรข้างค้างเรื่องราวอดีตที่ค้างเพราะว่าไปคิดถึงแต่ว่าถ้าไม่คิดถึงไม่มีอะไรเรื่องราวในอนาคตมีความกังวลใจมีความคาดหมายมุ่งหวังอะไรมันก็เป็นการคิดถ้าไม่ไปอะไรกับอดีตไม่ไปกังวลอนาคตมันก็ไม่มีอะไรคำว่าไม่มีอะไรตรงนี้ก็คือเป็นธรรมชาติแท้ๆเพราะธรรมชาติแท้ๆเขาไม่ได้เป็นอะไรจริงแต่ว่าที่เป็นอย่างนั้น ที่ชื่ออย่างนี้ก็คือถูกสมมุติขึ้นมาถูกสมมุติขึ้นมาเรียกอันนี้ชื่อว่ารูปอันนี้ชื่อว่าเวทนานี้ชื่อว่าสัญญานี้ชื่อว่าสังขารอันนี้ชื่อว่าวิญญาณขันธ์ห้านี้ก็เป็นชื่อที่สมมุติขึ้นมานอกไปจากขันธ์ห้าก็คือความไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรความไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรตรงนี้เรียกว่าวิมุตติคือหลุดพ้นจากขันธ์ห้าหรือจะเรียกว่าวิสังขารก็ได้เพราะนั้นสังขารก็รวมทั้งสิ้นก็คือขันธ์ห้าทุกอย่างเลยจะดีหรือไม่ดีจะผิดจะถูกจะดำจะขาวจะยาวจะสั้นจะเป็นอย่างไรนะที่เป็นธรรมชาติคู่เนี่ยธรรมชาติคู่อย่างนี้แล้วก็อย่างนั้นมีการยึดแล้วก็ไม่ยึดอันนี้ก็เป็นเรื่องของสมมุติเหมือนกันมีการหลุดพ้นแล้วก็ไม่หลุดพ้นอันนี้ก็สมมุติเหมือนกันมีเรื่องของสังสารวัฏแล้วก็พระนิพพานอันนี้ก็สมมุติเหมือนกันผลสุดท้ายถ้าไม่มีทั้งหมดไม่มีทั้งสิ้นหมดทุกอย่างที่เป็นคู่เหลืออย่างเดียวก็คือความไม่เป็นอะไรความไม่มีอะไรความไม่เป็นอะไรความไม่มีอะไรความไม่เป็นอะไรเพราะไม่มีใครที่จะอะไรเรียกว่าที่สุดก็คือไม่ยึดทั้งสังสารวัฏแล้วก็นิพพานไม่ยึดทั้งสังขารและวิสังขารไม่ยึดทั้งสมมุติและวิมุตติไม่ยึดทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้นนั่นคือที่สุดก็คือไม่ยึดอะไรแล้วใครที่ไม่ยึดอะไรก็ไม่มีเป็นแค่สมมุติขึ้นมาอีกว่าไม่ยึดเพราะว่ามันไม่มีอะไรจึงชื่อว่าไม่ยึดเพราะว่ามันไม่มีอะไรถ้าไม่พูดอะไรนั่นแหละเรียกว่าสมบูรณ์คลองแห่งคำพูดได้ถูกตัดขาดลงแล้วพระธรรมเจ้าทรงตัดเองตรงนี้เรื่องความเนี้ยหลวงปู่ดูลก็เคยกล่าวเพราะนั้นถึงที่สุดคลองแห่งคำพูดก็ยุติลงคือไม่มีคำพูดแล้วไอ้คำว่ารู้เนี่ยนะคะพระอาจารย์ขอถามหน่อยที่หลวงตาพูดเนี่ยว่าคือธรรมะเนี่ยเวลาเราฟังธรรมะเนี่ยถ้าเราจะแค่รู้สักแต่ว่ารู้ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินเนี่ยเราก็ไม่เข้ามาในใจของเรานะคะเราไม่ต้องตั้งใจฟังนะคะ
คือเวลาฟังธรรมะก็ฟังให้ลงใจ อืม คือลงใจ จะ ตรง มี นี้ก็คือเปิดใจรับ เพราะนั้นเปิดใจรับเนี่ย ไม่ได้ไปกะเกณฑ์อะไรนะ ว่าเราจะฟังให้เข้าใจไม่ใช่ เราจะฟังเอาอะไรก็ไม่ใช่ ก็คือฟัง แต่ว่าธรรมะเขาลงเองเขาเป็นเอง ค่ะ แต่เราไปกะเกณฑ์ไม่ได้ นั่นก็คือเรียกว่าสักแต่ว่าเหมือนกัน สักแต่ว่าไม่ได้ไปยึดนะไม่ได้ไปยึดว่า จะให้หลุดพ้นจะให้อย่างนั้น อย่างนี้มันไม่มี ก็ฟังก็คือฟัง เพราะนั้นฟังแล้วมันไม่มีอะไรคัดค้านเพราะว่าธรรมะนั้นมันไม่มีอะไรที่เรียกว่าสามารถคัดค้านได้คือใจเขาเป็นผู้ตัดสิน แต่ถ้าฟังแล้วมันมีค้านอยู่ในใจก็นั้นก็คือเป็นส่วนของใจที่ตัดสิน แล้วการรู้เช่นนี้ก็คือรู้อีก ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ ก็คือรู้ แต่ว่ารู้ตั้งท่ารู้ไหมไม่มี พยายามรู้ไหมไม่มี ไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะของตัวตน ไม่ต้องใช้สติสัมปชัญญะ เขาเป็นของเขาเอง เขาเป็นเองไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะเขาเป็นของเขาเรียบร้อยแล้วนะคือถ้าอยู่กับถ้าประจักษ์ชัดอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ถ้าดำรงอยู่กับปัจจุบันเนี่ย หรือจะใช้สมมติว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีอย่างอื่นที่เป็นเครื่องหมายนอกจากว่าสติสมาธิปัญญา หรือทำที่เป็นเรียกว่าเป็นฝักฝ่ายของการรู้แจ้งเขาทำงานเอง อืม มัน โพ ไม่ ธิ ใช่ ปักขียธรรมโพธิปักขียธรรม37เนี่ยดำเนินงานเอง โดยไม่มีใครเป็นผู้จัดการหรือดำเนินงานโพธิปักขียธรรม37เป็นไปเอง ก็คือตั้งแต่สติปัฏฐาน4เนี่ย คือพูดว่าไม่มีทำอะไรก็ไม่ได้สติปัฏฐาน4สัมมัปปทาน4อิทธิบาท4พละ5อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8มีความพรั่งพร้อม อืม แต่อย่าไปทำอะไรอื่นนะพอทำแล้วมันเพี้ยนทันทีหลวงตาเคยยกตัวอย่างว่า เหมือนเขาปลุกเสกพระ ปลุกเสกพระเนี่ย คือในบรรดาเกจิเนี่ยมีพ่อท่านคล้ายที่อยู่นครเนี่ย เรียกว่าพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์ท่านทำพระเครื่องเนี่ย พระเครื่องของท่านเรียกว่ามีอภินิหารดังนั้น แล้วก็มีหลวงพ่อหนึ่งท่านก็ชอบทำพระเครื่องเหมือนกัน แต่ว่าพระเครื่องของท่านไม่ขลัง ไม่ศักดิ์สิทธิ์พอได้ข่าวว่าหลวงพ่อคล้ายพ่อท่านคล้ายเนี่ยท่านทำเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เกจิท่านนี้ก็ไปหา แล้วพ่อท่านคล้ายก็ถามว่าคุณทำอย่างไรแกก็ทำตามที่แกเคยชินอ่ะแล้วพ่อท่านคล้ายก็บอกว่ามึงจะเอาอะไรก็เอาสักอย่างหนึ่งถ้าอธิษฐานจิตก็พอแค่นั้นเอง ก็คืออย่าไปค่อยเขวอย่าไปค่อยเขวอย่ามีจิตเป็นสองจิตเป็นหนึ่งเลย ก็คือถ้าตั้งจิตเป็นหนึ่งแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์คือที่วัดนาหลวงหลวงปู่ทองใบท่านกล่าวคำหนึ่งแล้วก็เขาเขียนเป็นป้ายเป็นเนื้อความติดตามต้นไม้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือจิตบริสุทธิ์เพราะนั้นถ้าจิตบริสุทธิ์ในความเป็นเนี่ยเครื่องรางก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นพ่อท่านคล้ายท่านทำด้วยจิตที่ไม่มีไขว้เขวไม่เป็นสองคือจิตเป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งก็คือถ้าท่านอธิษฐานจิตก็จิตนั้นเป็นหนึ่งไม่มีไขว้เขวว่าเอ๊ะมันจะขลังไหมหนอมันจะขลังไหมหรือขอเอาไปใช้เนี่ยมันจะใช้ได้ผลไหมไม่มีคือจิตส่วนนี้เรียกว่าจิตเป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งถ้าพูดถึงสมาธิก็เป็นเอกคตาจิตแล้วก็ถ้าเป็นฌานก็ฌานสูงแล้วนะคือมันไม่มีรูปแบบไม่มีท่าทางแต่ว่าแค่จิตเป็นหนึ่งเนี่ยจิตเป็นเอกคตาจิตเนี่ยไม่มีความเป็นสองแล้วก็มีความวางเฉยได้เนี่ยเรียกว่าอยู่มีความว่างด้วยมีความเป็นหนึ่งด้วยมีความว่างด้วยโดยไม่มีอะไรเจือปนเนี่ยไม่มีอะไรเพราะนั้นมันมีพลังมากพลังมหาศาลแต่ว่าถ้าจิตไฟเฟจิตเป็นสองเอ๊ะฮะหรืออะไรเนี่ยมันจะเพี้ยนทันทีมันจะไม่มีพลังไม่ทรงพลังทันทีเพราะนั้นตรงเนี้ยเป็นธรรมชาติที่เราเรียนรู้ได้ว่าเราคิดแต่ว่าเราอย่าไปติดยึดไว้แค่คิดสิ่งนั้นก็สำเร็จได้ถ้าเหตุปัจจัยพรั่งพร้อมเนี่ยแค่คิดแล้วก็สำเร็จได้ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยอื่นมาฝังความคิดนี้ก็สำเร็จได้เพราะอะไรจิตเป็นหนึ่งเพราะนั้นความเป็นอย่างนี้จิตเป็นหนึ่งเนี่ยใช้ได้ทั่วก็คือในการที่จะดำเนินไปสู่ความหลุดพ้นก็เช่นเดียวกันก็คือความเป็นหนึ่งความเป็นหนึ่งคือเอกคตาจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วก็เห็นความจริงก็คือปัญญาเพราะนั้นมันไม่ใช่คนละเรื่องเดียวกันสติอันใดสมาธิก็อันนั้นสมาธิอันใดปัญญาก็อันนั้นเพราะนั้นพูดไม่ได้ว่าขณะที่ฟังธรรมเนี่ยไม่ใช้สติหรือมันก็ใช้สมาธิก็มีปัญญาก็อยู่ตรงนั้นที่คุณปุ้งพูดเมื่อกี้ก็ใช่ก็คือวางเรื่องอื่นวางเรื่องอื่นก็เหมือนกับทำจิตให้เปล่าก็คือไม่มีอะไรเหมือนกับแก้วน้ำว่างเปล่ามันถึงจะได้และไม่ต้องจำสิ่งที่ฟังโดยไม่ตั้งใจที่จะจำเนี่ยถามว่ามันลืมไหมก็เรื่องราวต่างๆถ้าเราสังเกตเนี่ยโดนด่าและตั้งใจจำไหม ไม่เห็นตั้งใจจำสิแล้วทำไมมันยังติดอยู่ในใจเรื่องราวตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยถามว่าเราจำมาไหมมันก็ไม่จำนะแต่ว่ามันยังอยู่เรื่องราวทั้งหลายถ้าจิตสงบมันลื้อค้นมาได้หมดย้อนได้หมดเรียกว่าระลึกชาติไอ้ยิ่งชาติไม่ดีเนี่ยยิ่งชัดเจนซิกทำมาไม่ดีแต่ชัดเจนมากเพราะนั้นถ้าจิตสงบแล้วมันไม่ต้องว่าเราฟังแล้วจะจำนะก็คือฟังแบบธรรมดานี่แหละไม่ได้จงใจอะไรมันเป็นก็ยกตัวอย่างแล้วนะที่เราโดนตำหนิเนี่ยแล้วทำไมมันไม่ยอมลืมแล้วถามว่าใครพยายามจำมันก็ไม่มีใครพยายามจำแต่ว่ามันติดอยู่ในใจส่วนไหนที่อยากจำมันไม่จำส่วนไหนที่ไม่อยากจำมันกลับไม่ลืมคำพูดนี้มันไม่ใช่ว่าพูดเล่นๆนะมีความหมายอยู่เพราะนั้นเราไปจงใจอะไรเนี่ยมันผิดเพี้ยนต่อธรรมชาติเขาเป็นความถูกต้องสมบูรณ์อยู่แล้วแต่เราไม่เข้าใจเอง
พยายามที่จะเพิ่มอะไรเข้าไป พยายามที่จะตัดอะไรออกไป เพราะนั้นมันไปทำลายความเป็นธรรมเอง และจะไปหาธรรมที่ไหน ถ้าไม่ทำลายธรรมเอง ก็ไม่ต้องหาธรรมที่ไหน เพราะธรรมอยู่ตรงหน้า ยืนอยู่ก็เป็นธรรม นั่งอยู่ก็เป็นธรรม เดินอยู่ก็เป็นธรรม ฟังอยู่ก็เป็นธรรม และจะไปเอาธรรมที่ไหน ทั้งสิ้นก็เป็นอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว เป็นเช่นนั้นเอง พระอาจารย์ช่วยอธิบายคำว่ารู้เอง แล้วก็อะไรเป็นปัจจัยของการรู้เองค่ะ เอาโยมเอามาจากไหนอะคำว่ารู้เองอะ ก็เนี่ยพระอาจารย์เคยพูดมาตั้งแต่ตื่นนอนเช้ามันก็รู้ ตื่นลืมตามันก็เห็นอะไรมันก็รู้เอง เอาแล้วตอนนี้โยมได้ยินเสียงไหม ได้ยินค่ะ แล้วมีอะไรเป็นปัจจัย เอาเป็นว่าเป็นความรู้หรือเปล่าคะหมายถึงว่าเราก็ต้องสะ ก็ สม นั่นแหละอาตมา ธรรมะ อาต มา มา มันจะรู้เอง อาตมาถามว่าตอนนี้โยมได้ยินเสียงไหม ได้ยินค่ะ แล้วเป็นการรู้เองไหม มันก็รู้เอง หรือว่า อันหนึ่งเป็นรู้เอง ห ที่ รือ เบสิก หรือว่า มาก ก็นั่นแหละโยมอยากคิดให้พิลึกนะ มันเบสิกนี่แหละธรรมดานี่แหละ มันมีอะไรเป็นปัจจัย ก็มันมีปัจจัยโดยการรู้ตรงเนี้ยมีอะไรเป็นปัจจัยในการรู้ ก็คือการได้ยินเสียงเนี่ย ว่าได้ยินเสียงมันก็คือรู้เสียงเนี่ย มันมีปัจจัยอะไร ก็คือปัจจัยที่ยังให้เกิดการรู้เนี่ยหนึ่งเสียงสองมีหูที่ไม่พิกลพิการสามวิญญาณมาทำหน้าที่การรู้ก็เกิดขึ้นตรงนั้นแหละวันนั้นนั่นคือรู้เองไหมเล่า ค่ะและอย่างที่คุณปามี่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่ามันอยู่ๆมันก็คำพูดของพระอาจารย์มันผุดขึ้นมา อัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ย อันนี้มันก็เป็น เป็นความรู้เองหรือเปล่าหรือว่าเป็นสัญญาค่ะ สัญญาแต่เอาไปใช้ได้ สัญญานะ โอเคค่ะ ความทุกอย่างที่ไม่ใช่พระนิพพานน่ะมีปัจจัยทั้งสิ้น ยกเว้นพระนิพพาน ค่ะ แล้วอย่างสัมมปทานสี่เนี่ยนะคะ ที่อยู่ในโพธิปักขยธรรมเนี่ย อันนี้เนี่ยมันเราเป็นคนทำหรือเปล่าคะละกิเลสแล้วก็ เจริญกุศลละกุศลอกุศลอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคิดว่ามีใครทำ ก็มันก็ยังมีต้องมีเราอะที่ว่าต้องพยายามละพยายามเจริญ คืออาตมาถามว่าใครหลง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราอะหลง และถ้าไม่มีเรา ถ้ายกให้เป็นจิตได้ไหมเล่า มันก็ไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เอา แยกจิตอ อา อก ต มา มาถามนะอาตมาถามว่าที่ไม่รู้เนี่ย ใครไม่รู้ ที่ว่ามีอวิชชาเนี่ย ใครไม่รู้ ใครมีอวิชชา ก็เรามีอวิชชา แล้วถ้าไม่เป็นเราเล่า เป็นแค่จิตได้ไหม ก็อย่างที่หลวงตาว่าจิตมันมีสองจิต จิตในสังขารในรูปในเขาเรียกอะไรกายจิตสังขารแล้วก็จิตแท้ อันเนี้ยค่ะที่ยัง ก็ถูกต้องเนี่ยที่อาตมาพูดเนี่ย จิตตสังขารก็คือจิตประกอบด้วยอวิชชา แล้วก็จิตที่เป็นจิตตวิสังขารก็เป็นจิตอวิชชาจิตวิชา เพราะนั้นคำว่าหลงใครหลงอาตมาถามก็คือไม่มีเรา แต่ว่าจิตเป็นผู้หลงเอง แล้วใครหลุดพ้นก็จิตเป็นผู้หลุดพ้นเอง
จิตเป็นผู้หลงเป็นผู้ติด แล้วจิตรู้ก็จิตก็เป็นผู้หลุด เพราะนั้นไม่มีเรา เพราะนั้นที่โยมถามว่าสัมมาประธานสี่ใครใครระวังใครละใครเจริญใครรักษา แล้วอาตมาถามว่าใคร ก็ถ้าจะเป็นระดับต้นๆของคนที่กำลังปฏิบัติธรรมก็จะเป็นเราที่ทำแต่ว่าถ้าเป็นระดับที่ advance ขึ้นไปก็คือจิตหลุดพ้นเป็นผู้ทำ ไม่ใช่จิตหลุดพ้น จิต จิต ไม่สัง จิต ขาร นี่แหละไม่ใช่ว่าจิตหลุดพ้นนะถ้าจิตหลุดพ้นเขาไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะ ค่ะ คือจิตที่ยังดำเนินอยู่เนี่ย เพราะนั้นในส่วนของสัมมาประธานสี่เป็นมรรคไหม ก็เป็น เป็นองค์มรรคไหมมรรคอยู่ในข้อไหน อยู่ในข้อไหน อยู่ในข้อวิริยะ ใช้ได้ สัมมาวายามะ วายา ข้อ มะ ข้อความเพียรชอบ เพราะนั้นจิตเป็นผู้ดำเนินมรรคไม่มีเรา เพราะนั้นความเป็นเราเนี่ยมันเป็นแค่ความรู้สึก แค่ความคิด แค่ความเคยชิน แต่ความเป็นเราจริง ๆ ไม่มีเพราะนั้นที่ถามว่าใครเป็นผู้ระวังผู้ละผู้เจริญหรือผู้รักษา ก็คือจิต จิตที่ว่าเดินมรรคอยู่นะแต่ว่าถ้าจิตเป็นผลหรือไปสู่วิมุตติแล้วเนี่ย ไม่ต้องพูดอีกในส่วนนี้ แต่ก็ไม่ใช่จิตไม่ใช่จิตในสังขารใช่ไหมคะหรือจิตในสังขารเนี่ย ก็จิตในสังขารนั่นแหละก็คือในส่วนมรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องของสังขารอยู่นะมรรคเป็นเรื่องของสังขารผลก็เป็นเรื่องของสังขารแต่ที่พ้นสังขารก็คือนิพพานอย่างเดียว อ๋อค่ะ ชัดไหม ค่ะ ถ้าอาตมาพูดผิดค้านได้เลยนะ ก็แสดงว่า คือท่าน เวลาเราเจริญมรรคอยู่เนี่ยก็เจริญในสังขารใช้สังขารเจริญ คืออยู่ในสังขารตรงนี้เรียกว่าอยู่ในขันธ์ห้า อยู่ในขันธ์ห้านะคือไปเรียนอภิธรรมจะเห็นเลยว่า จิตที่เป็นโลกุตละเนี่ยมรรคจิตพละจิตเนี่ย อยู่ในส่วนของขันธ์ห้าไม่ใช่พ้นไปแล้วจากขันธ์ห้านะยังอยู่ในขันธ์ห้าแต่ที่พ้นขันธ์ห้าก็คืออย่างเดียวก็คือพระนิพพาน เพราะนั้นจิตเจตสิกรูปคืออันนี้มรรคผลอยู่ในนี้ แต่นิพพานอย่างเดียวที่พ้นจากจิตเจตสิกรูปไปพระนิพพานพ้นจากขันธ์ห้า ค่ะ แล้วจุติจิตเนี่ยนะคะกับปฏิสนธิจิตเนี่ยวิญญาณตัวไหนฮะที่มาเข้าที่หลวงตาพูดว่าวิญญาณมาโยมไปเรียนอภิธรรมนี่ไหมเล่าโยมไปเรียนอภิธรรมนี่ไหม ไม่ยังไม่ โย ได้ มไป เรียน โยมไปเรียนอภิธรรมดีไหม คือถามพระอาจารย์ก่อนฮะคือไม่ได้เรียนอภิธรรมแต่เรียนนิดหน่อยอะฮะอภิธร ก็ รม นั่นแหละอาตมาถามว่าโยมไปเรียนอภิธรรมดีไหมจะได้รู้ชัดเจน เอาทางลัดดีกว่าถามพระอาจารย์ดีกว่า ถ้าทางลัดก็คือรู้จบรู้พอโยมจะเอาสมมุติเอาส่วนสมมุติในส่วนปริยัติมา หรือจะเอาลัดโยมก็ว่าเอาโยมต้องเอาสักอย่างหนึ่งนะ ค่ะคือไปฟังของที่หลวงตานรงศักดิ์พูดว่าเวลารูปมันเกิดขึ้นมาไข่สเปิร์มผสมกันแล้วเนี่ยแล้ววิญญาณก็จะมาเข้าไอ้วิญญาณตัวนี้เนี่ยมันเป็นวิญญาณแท้หรือว่าวิญญาณแท้ที่ยังมีหรือวิญญาณสังขารก็ไม่เข้าใจว่าวิญญาณไหนฮะที่เข้ามาเป็นจิตวิญญาณตัวนี้
เรื่องว่าวิญญาณธาตุ ค่ะก็นั่นนะคะถ้าเป็นจะเป็นวิญญาณธาตุที่มีอวิชชาเหรอฮะ คือวิญญาณธาตุเนี่ยเขาเป็นธาตุรู้ แต่ว่าเขาป้องกันตัวเองไม่ได้จากอวิชชา เพราะเขาเขาแค่รู้เนี่ย แต่ว่าการรู้ตรงเนี้ยเพราะมีอวิชชาเขาก็มีการยึดอีก อืม เมื่อไหร่ธาตุรู้เนี่ยพรั่งพร้อมก็จะไปสู่ความหลุดพ้น หลุดพ้นก็คือเอาวิญญาณธาตุเนี่ยไม่เป็นอะไรอีก แต่ว่าขณะที่ว่ายังไม่มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติทั้งพร้อมเนี่ยธาตุรู้เนี่ยก็ไปต่อหมายถึงว่ามันมีเหตุปัจจัยให้เกิดอีก เพราะว่าอะไรเพราะอำนาจของอวิชชา เพราะฉะนั้นธาตุรู้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีอวิชชา มี มันจึงมีการเป็นการสร้างเรื่องราวสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาได้อีก แต่ว่าธาตุรู้ที่พรั่งพร้อมด้วยวิชชาวิมุตติเนี่ยด้วยเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเนี่ยก็จะคืนกลับสู่ธรรมชาติเดิมที่ไม่มีการหมุนอีก ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก ซึ่งการรู้เช่นนี้ก็คือรู้โดยท่องแท้ตามความเป็นจริง เพราะว่าธาตุทั้งสิ้นไม่มีมากกว่าธาตุหกจะเรียกว่าธาตุ18ก็ยังอยู่ในธาตุหกธาตุหกมีอะไร มีปัตตวีธาตุอันนี้คือไข่ของพ่อ ค่ะ แล้วก็อาโปธาตุก็ของแม่ แล้วก็มีวาเตโชธาตุวายโยธาตุมาผสม ก็กลายเป็นรูป นี้ในส่วนรูป แล้วรูปนี้ไม่มีช่องว่าง ไม่มีที่ว่างให้ทำงาน ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะนั้นต้องมีที่ตั้งหรือช่องว่างให้เป็นไปได้อยู่ เพราะนั้นธาตุทั้งสี่เนี่ยมีอากาศธาตุเป็นสิ่งที่อาศัยให้ทำงาน เพราะนั้นธาตุทั้งสี่ไม่อาจทำงานได้ถ้าไม่มีอากาศธาตุคือช่องว่างคือความว่าง เพราะว่าในส่วนของธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ยเป็นธาตุที่ต้องเติมเรียกว่ามันหมดสิ้นแล้วก็ต้องเติมใหม่ เพราะนั้นหมดสิ้นไปแล้วก็เติมใหม่ ถ้าไม่มีช่องว่างให้ทำงานสามารถเติมได้อย่างไร สมมติว่าเราธาตุดินเนี่ยธาตุดินก็คืออาหารที่ทานไปเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นธาตุดินที่ถูกเติม เพราะธาตุดินเก่าหายไปแล้ว แล้วถ้าไม่มีช่องว่าง ไม่มีความว่างธาตุดินคืออาหารเนี่ยจะเติมเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นธาตุดินธาตุน้ำก็เหมือนกันธาตุไฟธาตุลมก็เช่นเดียวกัน หายใจเข้าถ้าไม่มีช่องว่าง หายใจเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ เพราะนั้นธาตุทั้งสี่มีอากาศธาตุเป็นที่อาศัยให้ทำงาน เพราะนั้นนี่คือธาตุห้าอย่าง แต่ว่าไม่รู้คือธาตุทั้งห้าเนี่ยรู้อะไรได้ไหม ไม่ได้ มันก็ต้องอาศัยวิญญาณธาตุรู้เข้ามาทำหน้าที่ เพราะนั้นจึงสมบูรณ์กลายเป็นสมมุติขึ้นมาว่าเป็นเราขึ้นมาทั้งที่ว่ามันเป็นแค่ธาตุทั้งหกทั้งเท่านั้นเอง เพราะนั้นถ้าย้อนว่ามันแค่ธาตุเนี่ยโดยไม่มีเราเนี่ยอวิชชาทำงานได้ไหมทีนี้ ไม่ได้ เพราะนั้นธาตุรู้เนี่ยถ้าไปรู้โดยสมบูรณ์อย่างนี้เรียกว่า
รู้โดยไม่มีตัวตนอวิชชาทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นธาตุรู้ก็ต้องอาศัยในส่วนของวิชาและก็วิมุตติในความที่จะคืนกลับสู่ธรรมชาติดั้งเดิม ซึ่งยุติการเวียนว่ายตายเกิด แต่เมื่อไรยังมีอวิชชาอยู่ ถึงแม้ว่าธาตุทั้งสี่แตกดับไปขันธ์ห้าแตกดับไปแล้ว แต่เขาก็ไปสร้างใหม่อีก สร้างขันธ์ห้าใหม่อีก ตามอะไรเหตุปัจจัยตามบุญและบาปมันเลยเรียกว่าท่องไปในวัฏสงสาร คือไม่ยุติ ทีนี้ยุติได้ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ความเป็นจริง ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยต้องเรียนรู้ที่ตรงหน้า ที่ปัจจุบัน ไม่ใช่เอาเรื่องราวอดีตหรืออนาคตเอาที่ปัจจุบันเลย เพราะปัจจุบันเขาแสดงตัวอยู่แล้วทั้งสิ้นธาตุทั้งหกทำงานอยู่อย่างพร้อมโดยไร้ตัวตน เพราะนั้นถ้าเห็นความเป็นจริงเช่นนี้อวิชชาซึ่งแท้จริงก็ไม่ได้มีตัวตนเช่นเดียวกันไม่มีตัวตนอยู่ จะเรียกว่ามีอวิชชาอยู่เป็นเรือนใจก็ไม่ได้ เพราะอวิชชาเกิดเพราะเหตุปัจจัยเท่านั้น เพราะนั้นอวิชชาก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นตัวตนยั่งยืนอยู่อย่างนั้นอวิชชาก็เป็นแค่ปรากฏการณ์เหมือนกัน เพราะนั้นทุกอย่างยกเว้นพระนิพพานนอกนั้นเป็นแค่ปรากฏการณ์แล้วธาตุรู้ที่เห็นความรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยว่าไม่มีอะไรยึดได้สักอย่างหนึ่งก็แค่รู้วันนั้นเขาทำหน้าที่แค่รู้แต่ว่าไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนเหลือไม่เหลือความเป็นตัวตนเพราะว่าพิจารณาตรงไหนก็ไม่มีพิจารณาจากรูปร่างที่ก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนก็คือแค่ธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ถ้าไม่มีอากาศธาตุคือช่องว่างเนี่ยธาตุทั้งสี่ก็ทำงานไม่ได้เหมือนการเดินเนี่ยการเดินเป็นการทำงานของธาตุลมแต่มีธาตุดินน้ำไฟผสมด้วยเพราะนั้นการเคลื่อนไปเนี่ยถ้าไม่มีช่องว่างการเคลื่อนไปได้ไหมไม่ได้ แล้วใครรู้ในการเคลื่อนเพราะนั้นต้องอาศัยธาตุรู้เพราะนั้นในการเป็นไปเช่นนี้ไม่มีตัวตนแต่ว่าเขาทำงานของเขาได้ในส่วนความเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ทำงานโดยเอกเทศของเขาเองคือธาตุดินก็เป็นลักษณะหนึ่งธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็เป็นคนละลักษณะทำงานแบบประสานกันถึงแม้ว่าเป็นลักษณะเฉพาะแต่ทำงานประสานกันเป็นไปด้วยกันเป็นสามัคคีพร้อมเป็นกฎของธรรมชาติซึ่งเป็นกฎของจักรวาลก็ได้ถ้าเราต้องการจะรู้จักรวาลว่าเป็นเช่นไรกลับมาดูตรงนี้เลยทั้งสิ้นเป็นอันเดียวกันกฎของจักรวาลข้างนอกว่างไกลก็คือหันกลับมาดูรู้เห็นตามความจริงของกฎของจักรวาลที่อยู่ข้างในคือในกายในจิตนี่เองก็คือไม่ต่างกันกฎความเป็นไปของสังสารวัฏก็คือตั้งแต่อบายสัตว์สี่มนุษย์หนึ่งเทพหกพรหมที่เหลือ31ภพภูมิเนี่ยก็ไปจากตรงนี้เป็นอยู่อย่างนี้เพราะนั้นเรียนรู้ข้างในก็รู้ข้างนอกเรียนรู้จักรวาลข้างในก็ได้รู้จักรวาลข้างนอกเป็นไปเสร็จสับเพราะนั้นการเรียนรู้เช่นนี้สมบูรณ์พร้อมไม่ต้องเรียนรู้ที่อื่นเรียนรู้ตรงหน้าก็คือที่กายที่ใจที่เป็นไปอยู่ตรงหน้าทั้งสิ้นก็จะแสดงตัวบอกให้รู้ให้เห็นซึ่งการสั่งสมแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันบางท่านก็สั่งสมมายาวนานพิสดาร
ก็รู้ละเอียดกว่าคนทั่วไป รู้ละเอียดในกระบวนการในความเป็นไป บางท่านก็รู้ไม่ละเอียดเท่า แต่การรู้อย่างเนี้ยรวมลงที่อริยสัจสี่ก็คือในสภาพที่เกิดทุกอย่างเรียกว่าทุกข์มีเหตุปัจจัยเรียกว่าสมุทัยการรู้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ยังสมุทัยให้เกิดต่อไม่ได้เรียกว่าเป็นนิโรธความเป็นนิโรธเป็นสภาพของธรรมเป็นเนื้อแท้ของธรรมชาติที่ไม่เป็นอะไรปราศจากความทุกข์ใครรู้ความจริงนี้ก็คือมรรคจิตมรรคจิตรู้ความจริงนี้เมื่อมรรคจิตรู้ความจริงนี้ก็เรียกว่าสามารถประจักษ์แจ้งสัจธรรมความเป็นจริงทั้งสิ้นซึ่งทั้งสิ้นก็ไม่มากกว่าอริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแค่เนี้ยแล้วก็ทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าถ้ารู้เห็นตามความจริงเช่นนี้อวิชชาทำงานไม่ได้ทั้งสิ้นก็กลับเข้าสู่ภาวะที่บริสุทธิ์ทั้งพร้อมคืนกลับสู่สภาพเดิมยุติการเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าความเป็นตัวตนความเป็นเราความเป็นอะไรที่จะไปสร้างกันหน้าต่อไม่มีเรียกว่ายุติวันยุติก็คือธาตุทั้งสี่และก็อากาศธาตุเมื่อถึงการก็สลายกลับสู่สภาพเดิมส่วนวิญญาณธาตุก็คืนกลับสู่สากลจักรวาลซึ่งยุติการเวียนว่ายตายเกิดจึงจบภารกิจทั้งหมดด้วยขณะจิตเดียวเท่านั้นที่รู้เห็นตามความเป็นจริงในธรรมทั้งหลาย สาธุค่ะ แล้วเมื่อกี้เรื่องที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าไม่ใช่พระอาจารย์หรือว่าหลวงตานรงค์ศักดิ์ก็ไม่ทราบฟังหลายทีแล้วก็สับสน คือที่บอกว่าหลวงตารูปหนึ่งที่หลวงตามหาบัวมาหาเลยว่าจิตให้ทิ้งจิตสิมีเหตุคือ ไม่ใช่ บอกว่าเห็นความตัวรู้ขึ้นมาชัด แต่ว่าหลวงตามหาบัวต้องทิ้งตัวนั้นด้วย แล้วพอหลวงตาทิ้งก็เลยบรรลุ อันนั้นนะตัวนั้นคือตัวไหนคะ ตัวนั้นแหละก็คือตัวอวิชชา อวิชชา ตัว เหร อวิตัวอวิชชาตัวสุดท้ายที่สร้างเรื่องอยู่เนี่ย คือไม่ใช่หลวงตามหาบัวมาหา คือตามที่ได้ฟังมานะ ส่งสารมา คือ ส่งจดหมายมา คือหลวงตามหาบัวท่านมีความพรั่งพร้อม ค่ะ คืออันนี้พูดตามนะไม่ใช่อาตมาไปรู้เองนะพูดตาม ค่ะ หลวงตามหาบัวเป็นพระหลานที่พรั่งพร้อม ทั้งอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณสี่พรั่งพร้อมเลยนะแต่ท่านไม่อวดตัว ท่านไม่ได้แสดงตัวอะไรนะ ท่านพรั่งพร้อมมาก เพราะนั้นท่านรู้คือรู้ทางภายในของท่านว่าหลวงพ่ออ่ำใช่ไหมที่อยู่เพชรบูรณ์ ค่ะ คือท่านติดตรงเนี้ยและท่านก็เขียนจดหมายไปเลยเพราะสมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหม หรือว่ามีโทรศัพท์ก็อาจจะใช้ไม่ได้ ท่านเลยเขียนจดหมายไป พอรับจดหมายหลวงพ่ออ่ำถ้าอาตมากล่าวชื่อผิดก็ขอไปท่านรับรู้เสร็จ เพราะว่ามันติดอยู่นิดเดียวเนี่ยไม่มีใครเคลียร์ให้ พอหลวงตาหมาบัวเคลียร์ให้ ท่านก็คือเรียกว่าสลาย ทั้งสิ้นเลย สลายอวิชชาก็ว่าได้ผลสุดท้ายก็จบภารกิจ คือส หล ลา วย ง ตัว ตาหมา รู้ บัว อะนะ ใช่สลายตัวรู้ก็คือไม่ยึดอีก ไม่ยึด ไม่พยายามรู้ คือพระอนาคามีท่านค้างอยู่ก็คือรู้ ก็คือรู้อยู่เนี่ย พยายามรู้โดยที่ว่าเหมือนว่ามันเป็นของวิเศษเนี่ย อืม คือรู้อยู่เนี่ย เหมือนของวิเศษ แต่ว่าพระอรหันต์เนี่ย ท่านไม่เอาแม้แต่ตัวรู้ ก็คือไม่ยึด เมื่อไม่ยึดก็สลายทั้งสิ้น เพราะนั้นพอ
พอท่านหลุดพ้นหลวงตามาบัวท่านก็รู้ด้วย รู้ในทันทีเลย เพราะว่ามันถึงกัน อืม คืออันนี้พูดถึงเรียกว่าสิ่งพิเศษ แต่ว่าถ้าไม่พูดถึงสิ่งพิเศษก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเหตุปัจจัยเพราะถึงเวลาของหลวงพ่อนั้นท่านถึงเวลาที่จะหลุดพ้นต้องมีเหตุปัจจัยช่วย เหตุปัจจัยที่มาช่วย แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาบางทีก็ใครก็ช่วยไม่ได้ ถึงเวลาก็มีปัจจัย ค่ะ อืมก็เหมือนเราทั้งหลายเลยแหละคือถ้าไม่มีเหตุปัจจัยจะเข้ามาได้ไหมตรงเนี้ย อืมไม่ได้ เพราะนั้นมันมีเหตุปัจจัย แต่ว่าจะหลุดพ้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะ หลุดพ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อวางนั่นแหละเมื่อวางเต็มสิ้นน่ะก็คือไม่เอาอะไรมันไม่มีอะไรที่เอาได้ ไม่มีอะไรที่จะยึดได้ ถ้ารู้ถึงที่สุดก็คือมันปัญญาถึงที่สุดก็คือ รู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรยึดก็เรียกว่าเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติรู้ว่าหลุดพ้นจากการยึดถืออะไรได้ก็พรั่งพร้อม ค่ะ คือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะมัน อืม แค่นี้เอง อืม แต่อาตมาก็ยังไม่หลุดพ้นนะอย่าคิดว่าหลุดพ้นนะ อาตมาปรุงแต่งเก่งก็เท่านั้นเอง อาจารย์ก็มันอยู่ตรงหน้าพระอาจารย์นะคะ อ้าวมีท่านใด จะเพิ่มเติมเสริมหรือ ต้องการถามข้อข้องใจก็เชิญได้หนอถ้าไม่มีก็เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ค่ะเดี๋ยวถามอย่างวันหลังก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ที่ ถาม ว่า ได้เลยเหรอ ความเข้าใจของเจ้าค่ะพระอาจารย์ ความเข้าใจที่โยมเคยพูดไปว่า สังขารนี้ก็คือสิ่งทั้งโลกอย่างเงี้ย ถูกไหมเจ้าคะ คือมันมองเห็นอะไรแค่ในห้องของหนูอย่างเงี้ย มองเห็นอะไรมันก็ชั่วคราวทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ บ้านเราพัดลม แอร์ผ้าม่านผ้าห่ม อะไรทุกอย่างเลยค่ะ แป้ง ทุกอย่าง คือมันมาจากธรรมชาติทั้งหมดรวมตัวเป็นสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ไม่นาน อาจจะกี่สิบปีแล้วก็ดับไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองเห็นเป็นว่าทุกสรรพสิ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต แต่ว่าหนูมองมันเป็นแบบนั้น ก็ไม่รู้ว่ามันคือสังขารทั้งหมดทั้งโลกเหมือนที่หนูเข้าใจถูกไหมเจ้าค่ะ ขอบพระคุณ สา เจ้า ธุ ค่ะ สาธุยกเว้นพระนิพพานนอกนั้นสังขารทั้งสิ้น ยกเว้น เจ้า พระ ค่ะ นิพ สา พาน ธุ นอกนั้นสังขารทั้ง ค่ะ สิ้น จะมีชีวิตหรือไม่มี ใช่ ชีวิต เรียกว่าสังขาร โอ้ ที่มีจิตวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครอง เรียกว่าสังขารทั้งสิ้น ก้อนหินก็เป็นสังขาร ใช่ค่ะ ก้อนดิน อยู่ได้ ก้อน ประ ทราย มาณ เม็ กี่ ดกรวดเม็ดทรายทั้งสิ้นน่ะ ภูเขา ก็เรียกว่า ใช่ สัง เจ้า ขาร สังขารที่มีวิญญาณครองก็มีสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองก็มี ทั้งสิ้นเป็น อื สังขาร ม เพราะว่าเกิดจากเหตุปัจจัย เข้า หม ใจ ดเหตุปัจจัยเขาก็ดับ เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ สา หม ธุ ด สา คำถาม ธุ ค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ สาธุหนอ
พระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศชัยถาวรและพระคุณเจ้านะคะกราบพระเดชเมนาโถกราบธัมโมเมนาโถกราบสังโฆเมนาโถแล้วก็กราบธรรมสวัสดีแม่ชีซืออิงอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะสาธุค่ะ